EFM News สนับสนุนโดยแอปเพลินแอปฟังเพลงใหม่รวมเพลงไทยทุกแนวกดข้ามเพลงได้ไม่อั้นฟังเมื่อไหร่ก็เพลินทุกอารมณ์ดาวน์โหลดฟรีเวลากินข้าวอยากให้เธอกินจานในเพราะเธอจะได้กินใจนานๆ EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว EFM Fandom Live ร่วมส่งความฟินโดยสินเชื่อบุคคลธนาคาร CIMB ไทยสำหรับคนมีเครดิตแล้วพอแล้วกดแล้วหมดแล้วอันนี้กดแล้วกดแล้วครับใช่แต่น้องไม่ได้ยินเพราะน้องไม่ได้ใส่หูไงใส่หูฟังได้ยินยังนี่เราที่เราตบมือไว้นี่มันตบแล้วสอนน้องนะพี่อันสอนน้องดูมากเลยอยากกดบ้างได้ยินยังต้อนรับนะคะเจมส์แล้วก็บาร์โค้ดค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับอยากให้คุณแนะนำตัวแบบที่คุณแนะนำในที่อื่นๆก็คือชื่อจริงของตัวเองและชื่อนามสกุลของนักแสดงบทบาทที่คุณได้รับในเรื่องแบบเต็มๆแล้วก็อายุน้ำหนักส่วนสูงค่ะครับผมมีอะไรอีกไหมครับเนี่ยราศีไหมครับไม่ต้องลูกขอแค่ชื่อนามสกุลกรุ๊ปเลือดอะไรกรุ๊ปเลือด A กรุ๊ปเลือดอะไร A เอ้ยจริงเหรอเลยเหรอเฮ้ยผมเพิ่งรู้มันไม่ได้แปลกขนาดนั้นเลยมาหลังไม่ได้คุยกันเรื่องกรุ๊ปเลือดเนาะพี่เห็นเอง Amazing มาเจฟก่อนแล้วกันครับผมเจฟซาเตอร์ครับผมจริงๆชื่อจริงชื่อวรกมลซาเตอร์ครับครับผมรับบทเป็นคิมหันในคิมพอเดอะซีรีส์ครับคุณต้องบอกว่าคิมหันธีรปัญจกูลปัญญากูลคุณจำได้ไหมคุณจำได้ครับชื่อนามสกุลคุณจำได้เลยธีรปัญญากูลครับผมแปลว่าฤดูร้อนครับฤดูร้อนที่ร้อนกว่าฤดูหนาวครับอะไรวะคือเขาต้องบอกว่าเขาฮอตแห้งไหมมีกดไม่แห้งกดให้หาแล้วอุ้ยบาโค้ดล่ะครับผมบาโค้ดตินสิทธิ์อิสระพงษ์พรครับรับบทเป็นปอร์เช่พิชยะกิติสวัสดิ์ครับเฮ้ยเขาคือต้องให้จำชื่อนามสกุลของคาแรคเตอร์ด้วยหรอจริงๆมึงเราควรจะจำได้เพราะว่ามันใช่ครับผมขอบคุณมากนะคะที่ทำตามคำขอแรกของป้าอย่าครับผมพี่มีแต่สาวๆในนี้มีแต่สาวๆครับทักทายแฟนๆหน่อยนี่โอ้โหมีหลายชาติมากเลยนะคะเฮลโลตอนนี้บาโค้ดฝึกภาษาอังกฤษอยู่ครับบาโค้ดทักทายเป็นภาษาอังกฤษเริ่มเลยรอกดเอฟเฟกต์แล้วรู้เลยเล่นมุกแน่นี่ฮาวเลยนะนี่ฮาวภาษาอังกฤษตาจะขาว我叫罗杰夫大家好我叫เสี่ยวมาเกอร์แปลว่าอะไรอ่ะอยากหัวเราะส่งแปลหน่อยบอกพี่ด้วยเสี่ยวมาเกอร์คืออะไรชื่อผมเป็นภาษาจีนครับอ๋อใช่ครับเหรอครับของเจ๊คือแม่แซ่ล้อคุณพ่อนามสกุลซาเตอร์คุณแม่แซ่ล้อเหรอใช่ก็เลยพอมีชื่อจีนปุ๊บก็เลยเอาแซ่แม่มาใช้เป็นหลัวครับผมหลัวที่ไม่ใช่แปลว่าผัวใช่ไหมคะแล้วเชียวยิ้มอันนี้มันขึ้นอยู่กับคนนะครับผมดาวไม่ไฮไฟกันหน่อยไม่ถึงมือสั้นเอาวันนี้รับรองสนุกแน่นอนเพราะว่า2คนดูสู้นี่ความรู้สึกครั้งแรกที่คุณได้มา EFM ในฐานะที่เป็นคู่ที่3ของ Kin Pod The Series เป็นยังไงบ้างคะมือเย็นมากครับผมอยากจับแต่ว่าโกโก้ดราม่านะฝากบาโค้ดจับหน่อยได้ไหมว่าเย็นจริงป่ะเย็นไหมเย็นไหมเย็นจริงอุ้ยแหวนเย็นจังเฮ้ยนึกว่าจะรูดซับแล้วเอาไหมเพราะว่าแล้วช่วงนี้เครื่องประดับหายไปไหนบาโค้ดเอาไปใช่ไหมพี่รู้ได้ไงเอาไปจ่ายค่าเทอมมือเย็นแล้วยังไงอีกลูกครับผมก็ตื่นเต้นมากแล้วก็จริงๆตอนที่พี่มายโปหรือ Bible View มาเนี่ยก็ฟังอยู่ตลอดแล้วก็สนุกมากเลยทุกครั้งอะไรเงี้ยก็หวังว่าวันนี้เราจะมอบความสุขให้ทุกคนเนาะบาโค้ดปกติเนี่ยผมฟัง EFM 94อยู่แล้วแล้วก็หนูอยากออกยังไงลูกเดี๋ยวพี่ถามแล้วตอบผิดนะอันนี้จริงๆผมเพิ่งฟังเพลงของพี่ป๊อปปองกูลไปแล้วก็ใน EFM 94ครับในช่องเพลงเวลานาฬิกาอะไรสักอย่างไม่มีนาฬิกาลูกครูซาบอกแล้วว่าบาโค้ดเติมทำไมมันโป๊ะลูกมัน
มีเพลงมันมีคำว่านาฬิกาอยู่ในเพลงไง วัน ไม่มี ที่เข้มนาฬิกา อ๋อเหรอมีเหรอ ตรง อ๋อ กับเธอ โอเคโทษที เซฟบาร์โค้ด ชื่อเพลงไม่สำคัญหรอกครับสำคัญที่ความรู้สึกที่ตอนฟังมากกว่าครับ มันสู้อ่ะมันสู้ทั้งคู่เลย เซฟอยู่ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งอันนี้เป็นคำถามส่วนตัวของ ค่ะ พี่แนนเอง อยากรู้ว่าวันที่คุณไปสวนน้ำ ครับ คุณรู้สึกยังไงบ้างคะ อ๋อไม่ได้ expect อะไรอย่างนั้นเลยครับ เห็นทุกคนบอกว่าคือทุกคน อโปใช่ปะ ทุกคนวุ่นวือกับอาโปมาก ไม่ใช่ครับ เอาประเทศ พี่โปวุ่นวือกับทุกคนครับ เราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน เราเป็นหนึ่งในเหยื่อด้วยหรือเปล่า ทุกคนครับผม แม้แต่พี่ปอนเองก็ตาม อยาก นะครับผม อยากเห็นน่ะว่าแบบว่าอาโป เขาชวนเราทำอะไรบางวันนั้น อันนี้จริงๆ คนที่หนักสุดคือบิวนะฮะต้องบิว วิวเหรอ ใช่ วิวเป็นเหยื่อใช่ปะ บิวเป็นเหยื่อของพี่โป เหมือนถามไปแล้ววันนั้นคือบิวแบบใส่หน้า ใช่ เลย คือถ้าถามเรื่องนี้มากๆบิวจะแบบน้ำตาคลอแล้ว อ๋อ อันนี้จะ ถูกรังแก ไม่อยากจะทัชแบบดีฟมาก บาร์โค้ดวันนั้นสนุกเอนจอยไหมคะสวนน้ำ เอนจอยมากๆเลยครับ คือผมเอนจอยประมาณพี่โปเลยครับ แต่มันไม่มีใครแบบสังเกตว่าผมแบบเอนจอย ก็เห็น ดูเก็บอาการอยู่ ใช่ก็เห็นอยู่ ตอนลงสไลเดอร์ก็แบบได้ ยังไงไหนลองแบบทำได้ให้ดูหน่อยตอนเขาลงสไลเดอร์ อ๋อมันเป็นเสียงครับมัน ยังไง เป็นไฮโน้ตที่ผมว่าน่าจะเป็น A sharp minor 7 flat 5ครับ ซึ่งยากมากนะ แล้วคือแบบเล่นครั้งแรกคือมันจะกลัวมากๆเลยครับ แต่ว่าพอเราเล่นครั้งแรกเสร็จปุ๊บ เราก็อยากเล่นต่อ เพราะว่า มันสนุก แบบพอเราหายกลัวแล้วครับ เล่นครั้งแรกเลย เพราะว่าถ้าหยุดเล่นเดี๋ยวเจอพี่โปอีก ทำไมโปจะเข้ามาทำ พี่โปรออยู่ข้างล่างใครหยุดเล่นนะ เดี๋ยวนะ นี่ไงคุณวชิราพรพิมพ์เข้ามาบอกว่าเสียงกรีดบาร์โค้ดขึ้น number 1 นะ ใช่ครับผม อยาก จริงๆไม่ ได้ยินเลยอะ ใช่กรีนนะครับ มันเป็นไฮโน้ตของบาร์โค้ด บางคนทำให้พี่ฟังได้ปะ ฝึก พี่อยากรู้ ฝึกเล่นอยู่ ว่ามันเป็นไง กลัวจะไมค์จะแตกนะครับ ไม่แตกอะพี่มีอะไรกองมาให้ ไม่แตกหรอกครับหูคนฟัง เอ้ย ยังไง 3 2 1 เยี่ยม ชอบจังเลยอ่ะ ชอบที่เขาสู้แล้วเขาทำทุกอย่างที่เราขออะ มันพยายามอยากเรียนรู้นะ เดี๋ยวหลังไมค์สอนหน่อยนะ ว่ามันการบีบตัวของลำไส้มันเกิดขึ้นยังไง บาร์โค้ด เป็นตัว จ ลำ ริง ไส้ ๆมาจากมารายแครีเนาะใช่ไหม อ๋อวิโซเหรอ ใช่เป็น วิ วิ โซ สโต โท โน น ใช่ เป็นลูกศิษย์อาเรนาแกรนเด ใช่ ไปกันใหญ่แล้ว แล้วมีคอนเทนต์รายการไหมครับวันนี้ มี โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มถามแล้วส่วนใหญ่ที่เขามาเป็นคู่อ่ะพวกพี่ก็จะถามบอก คอมเมนต์ลั่นมากแก คำถามแรกเลยที่เราอยากรู้ก็คือโมเมนต์แรกที่เจอกันละกัน มองว่าอีกฝ่ายเป็นคนยังไงบ้าง คือจริง จำได้ไหม จริงนึกว่าบาร์โค้ดเป็นเด็กเงียบเป็นเด็กเงียบๆเพราะว่าตอนเจอเขาครั้งแรกจำได้ผมเขาจะยาวๆแบบเป็นหยิกๆเลยอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าคนนี้มีออร่าแบบตอนลงรถมาผมเห็นแบบจากไกลๆเพราะว่านั้นเหมือนมีแคสของบาร์โค้ดแล้วเขาเหมือนอยากให้เราไปดูน้องด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องแสดงคู่กันก็จำได้ว่าตอนนั้นคือเฮ้ยเด็กคนนี้ใครมันดูมีแบบอะไรบางอย่างออกมาเลย มีออร่าบางอย่าง อะไร ใช่ อุ้ยลูกสาย ใจเย็น โอเค แล้วมันดูมีออร่าออกมาจริงๆแล้วพอได้ยินน้องร้องเพลงวันนั้นอ่ะรู้สึกว่าประทับใจในเสียงน้องเพราะว่าน้องเป็นคนมีเสียงมาคาแรคเตอร์มากแล้วเราคิดว่าถ้าเราอายุเท่าน้องเราคงไม่ได้ร้องดีเท่าเนี้ย วันนั้นก็คือหมายถึงว่าร้องในออดิชั่นเหรอคะ ใช่ครับผม หล่อร้องเพลงอะไรคะ โคตรพิเศ โคตร ษ พิเศษใช่ครับ สักนิดได้ไหม รู้แค่เพียงก็ลองได้เราซื้อลิขสิทธิ์ไว้แล้ว อ๋อ โอเค ลองได้ อุ้ยพ่อ ร้องเลยนะ ยัง ไม่ตอนเนี้ยพอพูดถึงโคตรพิเศษแล้วนึกว่าก็เลยรวบรวมเอาคำว่ารักแหม อ๋อใช่ อยากสารภาพอยู่นะ โอเค อยากสารภาพอยู่นะ แต่ต้องพูดว่าอะไร ฉันก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ก็ใช่หรือเปล่าอาการแบบนี้ มันแปลว่าอะไร คง เก่ง ไม่ อ่ะ จำเป็นที่เราต้องเข้าใจ รู้แค่เพียงมันโคตรพิเศษเลย พิเศษจริง น้องดีแต่ว่าเหมือนที่เจ๊บอกจริงๆคือเสียงเขามีเอกลักษณ์จริงๆเนาะ ใช่เขาร้องดีเทคนิคก็ดี บุคลิกด้วยนะเหมือนตัวตนเขาอะเป็นคนที่ค่อนข้างยูนิคจริงๆไม่ค่อยเจอคนแบบนี้มาก่อน แต่พี่ ในทาง ในทาง ดี ที่ หรือไม่ ดี ดี ในทางที่ดี นะ นะ โอเค แต่ว่าอยากรู้อะว่าที่บอกว่าแบบหัวหยิกๆหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแต่ก่อนผมหยิกเหรอหรือว่าอะไร ก็ตอนนี้ก็ยังหยิกนะ น่าจะเป็นอยากโศกไหม มันแบบผมมันยาวอะครับ เพราะว่า
โควิดผมไม่ได้ไปเรียนเลย แล้วมันทำให้ผมไม่ค่อยได้ไปตัดผม ไม่ได้ไป ครั ทา บ น ก็เลยยาวเฟื้อยแบบว่าเหมือนลาพันเซลเลยครับ ไม่ขนาดนั้นมันแค่ตรงนี้แต่ตรงนี้เฉย เราเจลเลยเหรอ เรา อะไรวะ อ่ะเมื่อกี้เราถามเจฟไปแล้วถามบาร์โค้ดบ้างว่าโมเมนต์แรกที่เจอพี่เจฟเป็นยังไงบ้างคะ วันนั้นผมไปแคสที่อย่างที่พี่เจฟบอกแล้วก็ทีเนี้ยผมเจอพี่เจฟเขาอยู่ที่ชั้นหนึ่งแล้วก็เห็นเขาปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกแบบเฮ้ยคนนี้ดูเท่จังเลยครับผม200วิดีโอนก่อนเข้ารายการได้ผลดีจริงๆนะ ใช้ได้นะ เขาดูเท่จังเลย เพิ่ม 2,000 โอเคเดี๋ยวโอนให้ขอชมอีก แล้วทีนี้ปุ๊บไปแคสชั้น3ครับผมแล้วเขาก็ร้องเพลงออกมา ตอนแรกเราตกใจไหมที่เขาอยู่ชั้น1แล้วเขาขึ้นไปชั้น3ผมตกใจนะ มันเท่มากเลยใช่ไหมที่มันขึ้นไปแบบชั้นแบบ9 ย่าง 9ที่เขาเดินขึ้นไป4,000 เลยนี่ 4,000นี่ก็ก้าวแรกที่เขาเดินเข้าไปมันยังไงพอเราได้เพิ่มอีก 4,000มันยังไงเขาเล่นกีตาร์ครับตอนแคสเขาเล่นเก่งมากๆร้องก็เก่งไปหมดเลยแล้วก็ผมก็เลยแบบตื่นเต้นครับตอนไปแคสแบบทำไมพี่คนนี้มันเท่ขนาดนี้จบที่ 5,000 ได้ แล้วพอรู้ว่าเราต้องเล่นคู่กับเขาเรารู้สึกยังไงบ้างทีแรกรู้สึกประหม่าครับแบบกลัวแต่ว่าตอนเวิร์กช็อปเสร็จปุ๊บเราก็มีไปกิจกรรมเอาติ้งกันก็รู้ว่าแบบพี่เขาไม่ได้เป็นคนที่น่ากลัวตอนแรกดูเป็นคนน่ากลัวหรอทำไมตอนแรกผมกลัวทุกคนนะคือไม่ชินบางคนเขาจะปกติเขาจะอยู่คนเดียวเป็นส่วนมากใช่เป็นแบบคนค่อนข้างเงียบๆ introvert ดูไม่ออกเลยนะคะจากการกรีดว่าเป็น introvert ตอนนี้เริ่มเป็น extrovert แล้วครับเริ่มเข้าได้กับทุกคนแล้วเนาะเห็นเจฟเคยบอกว่าส่วนตัวเป็นคนที่มีความเป็นแบบมีมุมความเป็นเด็กอยู่ในตัวอยู่แล้วคือจริงๆกับผมก็เป็นแค่เด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุเท่าไหร่ตอนนี้เหรอตอนนี้เจฟอายุเท่าไหร่14แล้วครับ14จริงๆผมเป็นน้องบางคนเรียกลูกพี่ผมไม่มีความจริงในรายการนี้เลยนะคะแยกไม่ออกแล้วนะคะก็ผมเดินเข้ามาผมถามพี่แนนว่าอายุเท่าไหร่หยิกนะเจฟโอเคครับผมโอเคครับพี่แนนตอบไปว่า25ใช่ก็เลยให้พี่แนนนั่งสำนึกผิดไปเข้าใจได้ว่าทำไมเจฟถึงตอบน้องไปว่า14เมื่อกี้เราถามพูดถึงเรื่องอะไรนะเรื่องอายุพี่แนนไงครับตัวจริงครับโอเคครับเป็นเด็กในร่างเด็กในร่างแล้วเหมือนพอมาเจอน้องก็เหมือนแบบเรารู้สึกว่าเราเด็กไปอีกป่ะใช่มันรู้สึกว่าแบบโลกนี้มันสดใสจังเลยเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นคนเพียวมากเราไม่ค่อยเจอคนแบบเนี้ยที่แบบไม่ปรุงแต่งเลยเนาะพอเรามองไปรู้สึกว่าสบายตารู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นคนปรุงแต่งแล้วเขาก็แบบอยากทำอะไรเขาก็ทำอะไรเงี้ยจะเห็นได้จาก TikTok นะครับใช่ครับผม TikTok ของบาร์โค้ดคือเราก็คือดาว TikTok เนาะเปิดเทอมบาร์โค้ดเหนื่อยกับบ้านเหนื่อยมากโอ้โหแบบเรียนหนักมากไม่ไหวจริงๆเล่น TikTok ว่ะไม่ได้ดูเหนื่อยอ่ะจริงๆเข้าใจแล้วและมันเราเหมือนเราได้รับความสดใสได้รับความแบบพลังงานอันบริสุทธิ์จากเขาอย่างเงี้ยใช่แล้วบาร์โค้ดล่ะคะได้อะไรจากพี่เจฟบ้างก็เงินส่วนมากก็เป็นให้จริงเหรอให้จริงเหรอเราเป็นสายเปย์เหรอเจไม่ใช่ได้รับคำแนะนำดีๆครับที่เขาจะคอยแนะนำอะไรต่างๆเยอะแยะอย่างเช่นการเล่นกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะสอนว่าแบบเล่นกีตาร์อย่างนี้นะมันมีวิธีของมันมีเคาะตึกอะไรสักอย่างไหนลองแซมเปิลหน่อยดิเคาะตึกเนี่ยนี่คือเคาะทีนึงก็หักได้นะมันเล็กมากตึกอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามันเป็นการให้ริทึมแบบว่าสมมติว่าเราเล่นกีตาร์ใช่ไหมครับเราบางทีเราตีแต่คอร์ดอะไรเงี้ยเราใช้มือในการแบบเป็นคิกได้แล้วก็ตีคอร์ดไปด้วยได้อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็อย่างร้องเพลงนะครับเขาจะสอนแบบวิธีการทำให้เสียงเราสูงขึ้นเสียงเต็มให้สูงขึ้นเนี่ยแนนมึงถามฉันเมื่อกี้เลยอันไหนสอนคุณผู้ฟังทางบ้านด้วยซิว่ามันต้องทำยังไงแล้วตอนนี้ข้างบ้านบาร์โค้ดก็ย้ายออกไปแล้วครับเฮ้ยแต่เมื่อกี้จากที่ฟังน้องเขาร้องเขาพิเศษก็คือร้องแบบเสียงสูงคือดีเลยอ่ะขอบคุณครับใช่ก็ได้วิชามาจากพี่เจฟเหมือนกันเนาะมันไม่ใช่แค่เรื่องเสียงสูงนะบาร์โค้ดจริงๆบาร์โค้ดเก่งเรื่องแบบเทคนิคพวกแอดลิปอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะมีโน้ตอยู่ในหัวเยอะใช่ครับผมใช่คราวนี้เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องบทบาทใน Kin Post Series บ้างดีกว่าเห็นบอกว่าเจ๊ตอนแรกคุณได้แคสบทอื่นไม่ใช่บทนี้ด้วยครับตอนนั้นรู้สึกยังไงคะหมายถึงว่าเป็นบทอะไรที่คุณได้ไปแคสตอนนั้นได้เป็นบทพี่ต่องตอนนี้ครับผม
แทนคุณครับแทนคุณ แทนคุณใช่ซึ่งเป็นตัวละครที่จีดจานมากนะครับผมคือค่อนข้างจะหลุดจากความเป็นเจไปไกลมากๆอะไรเงี้ยความแบบมีหรอหรือว่าจริงๆเหมือนกันลุงเอกคะถ้าวันนี้สัมภาษณ์ไม่เสร็จก็คือเป็นตัวบาโคนนะคะถ้าวันนี้ไม่ได้นะคะแล้วตอนนั้นก็เหมือนเขาพอเข้าไปในห้องแคสอะเขาก็รู้สึกว่าไม่ดีกว่าไม่เป็นแทนคุณดีกว่าลองแคสคิมดูแต่ว่าตอนนั้นเรารู้สึกว่าคิมเนี่ยเขาคาแรคเตอร์ที่เขาดีไซน์ไว้อะคือเป็นคนเอเชียนลุคแล้วเจ๊ว่าปกติจะไปแคสงานจะไม่เคยแคสงานผ่านเลยแล้วเพราะว่าส่วนมากเขารีควายเอเชียนลุคใช่อย่างซีรีส์ก่อนจะไปคินพอดอะเขาก็จริงๆเกือบผ่านแล้วแต่ว่าเขาบอกว่าต้องเป็นเอเชียนลุคอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกแบบได้คนที่เป็นแบบอย่างคิมเอเชียนลุคอะไรเงี้ยเขาจะแบบโอเคไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายคือด้วยความที่แบบคาแรคเตอร์มันใกล้กันมากๆอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบลองเล่นดูครับผมค่ะยากไหมบทเนี้ยจริงๆเรายากจริงๆค่อนข้างยากเพราะว่าคิมเขามีหลายแง่ครับมันมีแบบมีมุมที่ต้องคิดเยอะเพราะเขาเป็นคนที่คิดเยอะมากๆตลอดเวลาด้วยอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่ค่อยคิดอะไรอยู่เลยแล้วพอมันแบบมันจะต้องมีแอสเปคของความโหดเหี้ยมอะที่เราแบบเราไม่ได้เป็นคนโหดเหี้ยมเราไม่สามารถจะแบบจัดการใครได้เลยอะไรในทันทีอะไรเงี้ยก็ต้องไปดูพวกแบบฟิล์มที่เป็นพวกมาเฟียอะไรเงี้ยหรือว่าไปเรียนรู้วิธีการแบบโพสเจอร์ของมาเฟียว่าเขาแบบสง่ายังไงอะไรเงี้ยไหนทำไงครับสง่าอันนี้คือสง่าคิวมากพอเลยเหรอลูกพี่เห็นบอกว่าคือเหมือนหมายถึงว่าตัวจริงของเจฟคือที่แมนดูสัมภาษณ์ไม่รู้ว่าจำสลับกันปะนะเหมือนในเรื่องเนี่ยก็คือคิมหันจะเป็นน้องคนเล็กหรือพี่คนโตนะเป็นน้องคนเล็กสุดของเป็นน้องคนเล็กสุดแต่ว่าตัวจริงคุณเป็นพี่คนโตสุดเป็นพี่คนโตมีอีกแต่ว่าคนละแม่คือคุณแม่เป็นน้องเล็กสุดใช่แล้วอย่างนี้มันมีความแบบมันมีความต้องทำการบ้านอะไรเพิ่มตรงนี้ไหมด้วยลักษณะนิสัยของแบบพี่คนโตน้องคนเล็กอะไรเงี้ยก็จริงๆค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าอย่างในฐานะพี่คนโตที่มีน้องชายแล้วก็มีน้องอีกเยอะอะไรเงี้ยมันต้องรับผิดชอบหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็จะต้องมีความที่แบบจัดแจงนิดนึง manage อะไรเงี้ยแล้วก็อย่างมีเรื่องอะไรมาเขาจะให้เรามาจัดการก่อนเลยอะไรเงี้ยส่วนตัวคิมเองคิมจะไม่ค่อยมีความรับผิดชอบในเรื่องที่ต้องมารับผิดชอบอะไรแทนอะไรเงี้ยอย่างเขาหนีออกไปอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยก็จะมีมุมที่เราอาจจะต้องถามน้องว่าแบบลูกคนเล็กมัน feeling มันประมาณไหนอะไรเงี้ยใช่ก็ต้องไปหาแง่นั้นมาเพราะเราไม่เคยรู้ว่ามันต้องเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็คือต้องไปหาข้อมูลตรงส่วนนั้นเพิ่มเนาะแล้วส่วนของบาร์โค้ดเห็นบอกว่าเรามาจากจุดเริ่มต้นเล็กๆแต่ยิ่งใหญ่คือไปเรียนร้องเพลงกับพี่แล้วพี่ถ่ายลงสตอรี่แล้วครูก็แชร์แล้วยังไงต่อแล้วก็พี่ปอนก็มาเห็นครับก็คือผู้จัดของเรานั่นเองใช่ครับแล้วเขาก็เรียกเราไปแคสถูกไหมเขาได้เล็กมาหรือเขายังไงลูกครูที่ชื่อครูเจอะครับครูสอนร้องเพลงเขาบอกพี่เจสอนที่แกมมี่ด้วยใช่ไหมใช่เขาบอกพี่ผมว่าเรียกบาร์โค้ดมาแคสหน่อยครับก็เลยได้เข้าไปซึ่งทีแรกอะผมรู้สึกตกใจแบบว่าอยู่ดีๆผมก็ได้ไปแคสคือผมไม่ได้แบบไม่ส่วนใหญ่ไม่ได้ต้องการเข้าวงการบันเทิงครับผมไม่ได้มีความฝันไม่ได้มีความฝันใช่ไหมก็คือไอ้ที่ไปเรียนร้องเพลงก็คือแบบเป็นความชอบส่วนตัวเฉยๆใช่ครับแล้วจริงหนูอยากเป็นอะไรคะเห็นแฟนคลับบอกว่าอยากเอ็นเข้าเป็นหมอปะใช่ไหมจริงๆแต่ก่อนนะใช่ครับแต่ว่าตอนนี้มารักษาใจเหมือนแบบเตรียมป่วยรอน้องแล้วอ่ะโอ้ไม่เจ็บตอนนี้เหมือนผมลังเลอยู่ครับระหว่างหมอนวดกับหมอผีอันนี้ค่ะหยอกเอาไงนะลังเลระหว่างแบบวิศวะมั้งครับไม่ก็หมอมั้งครับก็ยังคิดอยู่นั่นแสดงว่าตอนนี้ก็คือยังเรียนสายวิทย์ป่ะเรียนครับเรียนโหยากเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นคือตอนเนี้ยก็คือทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยถูกป่ะใช่ครับหนักไหมเรียกว่าหลายโลคือหนักมากฉันต้องคอยมานั่งแปลมุกให้เจฟชัตเตอร์มาจากหลายโลนะไม่ได้เป็นคนเล่นนะครับบางคนเล่นแต่หนักมากๆครับแบบว่าคือผมตอนผมไปถ่ายผมก็ต้องสอบด้วยแล้วคือผมก็ไม่ค่อยมีเวลาอ่านหนังสือเพราะว่าผมต้องแบบต้องท่องบทอีกใช่ต้องท่องบทอีกอะไรอีกแล้วเคยมีไปเขียนคำตอบลงข้อสอบเป็นบทของตัวเองไหม
ไม่เคยครับอันนี้ไม่เคย แสดงว่าอาการยังไม่หนัก ดาวเธออย่าพูดนะ เดี๋ยวเขาเอาไปทำจริงนะดูลักษณะแล้วอ่ะ ใครๆก็รักบ้านหลังนี้ กรอบ เป็นบท ชื่อเป็นแบบ บาโค้ดแล้วความเป็นปอร์เช่อะมันยากสำหรับเราไหม มันมีความคล้ายอยู่ครับ คือพี่ปอนอ่ะ เคยบอกผมอยู่วันแรกที่เจอกันกับเขาบอกผมว่าผมมันมีความเด๋อมีความอ่องอยู่ในตัว ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมมี แต่ว่าเขาบอก หนูไม่รู้จริงๆเหรอลูก อ้าวผมมีอ่ะ หนูมีแล้วมันเป็นความน่ารักแล้วมันเป็นเสน่ห์ของหนูด้วย มันเป็นความบริสุทธิ์ มันไม่ใช่ทุกคนจะทำได้นะลูก จริง ซึ่งนั่นแหละครับ มันก็เลยเป็นปอร์เช่ตรงนั้นเลยครับ ครับ แล้วพอได้มาลองเล่นจริงมันยากไหม ยากมากๆครับ เพราะว่าที่แรกอ่ะผมใช้เรื่องของการแสดงแล้วก็อิมพรไวส์ไป แต่ผมไม่เคยเวิร์กกับบทแล้วก็แสดงไปด้วย ซึ่งมันทำให้ เพราะว่ามันสามารถแบบพูดได้เต็มธรรมชาติได้เลย ใช่ พอเป็นบทเราต้องหาว่าแบบสรุปแล้วมันคือต้องพูดเพราะอะไร ใช่ครับนั่นแหละครับมันก็เลยแบบยากมาก แล้วก็พี่เจฟก็จะสอนแบบว่าวิธีก็คือรู้สึกก่อนค่อยพูด จริงนะจริง คือคุณหนิงเคยสอนว่าแบบว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการแสดงคือ between the line ไม่ใช่ line ใช่ ก็คือช่วงที่มันเป็น blank ขาวๆเนี่ยแหละว่าเขารู้สึกอะไรเขาถึงพูด อันนี้เรื่องจริงเดี๋ยวเราจะข้ามไปช่วงอีกหนึ่งช่วงที่เราอยากให้มาเล่นเกมกันช่วงถามไวตอบไวที่นี่คือครั้งแรกที่เราจะมาเล่นอะไรอย่างนี้กัน ใช่แล้วเป็นคู่แรกด้วยนะ ใช่คู่แรกนะเวลคัมนะตื่นเต้น ทำไปตอบไวนะ ต้องตอบพร้อมกันนะ เราครับ พี่เราจะมีตัวเลือกให้2 อย่างถ้าได้ยินแล้วถ้าเป็นเราจะเลือกอะไรก็แค่พูดออกมาเลยโอเคครับอันนี้คือเราจะไม่รู้มาก่อนว่าไม่รู้เพราะว่ามันอยู่ในมือพี่เพราะว่าพี่ก็เพิ่งรู้เมื่อกี้เหมือนกันไม่ยากมีแต่เรื่องเซอร์ไพรส์หมดเลยนะคะพิธีกรก็ไม่รู้ชอบมากเลยนะคะไปดาวก่อนถ้าพร้อมแล้วข้อแรกคือกินหรือนอนนอนเอานึกว่าเร็วผมตอบไวไปถูกแล้วเจฟทำถูกแล้วเจฟถูกแล้วแต่บางคนต้องเร็วเท่าพี่เขานะผมขอโทษ 1 2 3กินหรือนอนกินครับผมตอบไปแล้วนอนเจฟตอบนอนอ่ะข้อต่อไปตอบพร้อมกันได้เลยนะร้องหรือเต้นร้องครับโอเคเหมือนกัน1แล้วข้อ3ส้มตำหรือสเต็กครับเดี๋ยวนะอันนี้เหมือนบางคนขี้โกงอ่ะรอให้เจฟตอบก่อนแล้วก็แบบงับคำหลังผมเมื่อกี้ผมงับคำหลังแต่ว่าเจฟจะตอบสเต็กแต่ผมว่าตอบไปแล้วแต่เราทั้งคู่ชอบกินสเต็กโอเคมีเดียมผมไม่กินส้มตำมีเดียมป่ะมีเดียมแรผมเอา congratulation เรียกว่าอะไรนะอะไรวะ congratulation well done มันคือความสุขสำหรับ congratulation กับ well done ฟาร์มโชคชัยงงแล้วนะตอนนี้เกาหัวแล้วอะไรขอสเต็กแบบ congratulation แบบความสุข congratulation ครับมาเดี๋ยวเรามาลุ้นคุณน้องบาโค้ดกันต่อมีบอกคนลุ้นน้องบาโค้ดมากเลยนะคะข้อต่อไปค่ะคุณสบตาดิฉันด้วยค่ะห้ามหลับตาค่ะขายหล่อหรือขายขำขายขำแต่เขาหล่อทั้งคู่เลยนะข้อต่อไปกลางวันหรือกลางคืนกลางวันเฮ้ยไม่เหมือนกันอีกข้อหนึ่งแล้วข้อต่อไปนะคะถ่ายวิวหรือถ่ายคนถ่ายวิวอุ้ยพร้อมกันมากเลยอ่ะข้อต่อไปจีบก่อนหรือโดนจีบโดนจีบเฮ้ยแปลกมากจริงเหรอข้อต่อไปค่ะจับมือหรือมองตมองตาแกเขินอะไรแนนแกเขินสิไม่ได้เขินนะคะตาตกน้องเขาอะข้อต่อไปหวานเย็นหรือหวานใจหวานใจหวานเย็นคืออะไรมาขนมนะแล้วตอบมาได้ยังไงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคืออะไรตอบไปก่อนหวานใจมันไม่คุ้นเลยหวานเย็นกับหวานใจข้อต่อไปเงินเฟ้อหรือเงินฝืดเงินเฟ้อรู้ไหมว่ามันแปลว่าอะไรเฟ้อคือเรามีเงินมากครับหมายถึงว่าเศรษฐกิจเงินเศรษฐกิจดีเศรษฐกิจมากเศรษฐกิจดีชอบได้สับเงินเฟ้อคือเงินมันเยอะเกินในระบบเนี่ยค่าเงินมันก็เลยแบบว่าถูกลงเพราะว่าแบบ
เงินมันเยอะเกินไปอะไรเงี้ยค่ามันก็เลยน้อยลง แต่ว่าข้อสุดท้ายจริงๆแล้วคำถามก็คือคิมหรือปอร์เช่ ปอร์เช่ อ้าวทำไมทำไมคุณเล่นเป็นคิมแล้วคุณถึงตอบปอร์เช่ อันผมไม่รู้ว่าคือจะให้ทำอะไรกับคิมหรือปอร์เช่ผมแค่รู้สึกว่าปอร์เช่เป็นคนที่แบบเหมือนคล้ายๆฟิลบาร์โค้ดอะไรเงี้ยดูแบบสบายตาอะไรเงี้ยอ๋อแล้วทำไมเราถึงตอบปอร์เช่มันสบายใช่ครับเหมือนที่กอล์ฟอะเนาะสบายตามันสบายใจด้วยครับแบบว่าเวลาแบบเราเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยครับปอร์เช่มันจะมีอยู่ข้อหนึ่งที่ตอบไม่เหมือนกันคือกลางวันหรือกลางคืนแล้วก็กินหรือนอนด้วยกลางวันหรือกลางคืนใครตอบว่ากลางวันใครตอบว่ากลางคืนผมตอบกลางวันเจ๊ตอบกลางคืนครับเพราะอะไรเพราะเจ๊ถ้าสำหรับเจ๊ทำเพลงตอนคืนไงรู้สึกว่ามันเงียบกว่ามันได้ใช่หนูแล้วลูกทำไมกลางวันคะคนดีเพราะว่าต้องตื่นไปเรียนถ้าผมตอบความจริงก็คือผมตอบผิดก็คือจริงๆจะตอบกลางคืนแต่ปากมันไปกลางวันใช่ครับขอโทษไม่เป็นไรลูกไม่ใช่ความผิดไม่เป็นไรลูกบอกตัวเองว่า congratulations หนูจะได้เนื้อในรูปแบบของมีเดียมแต่ผมก็ชอบกลางวันเหมือนกันเพราะว่ามันแบบสดใสใช่ครับมันรู้สึกว่าเวลามันมีนานเนาะมีเยอะในทั้งวันมันก็ไม่เหงาด้วยครับแต่ว่าไม่มีผมเป็นคนกลัวผีก็เลยแบบกลัวกลางคืนแล้วเห็นพี่แล้วกลัวไหมพี่เล่นตัวเองเหรอครับเล่นตัวเองก่อนจะเจ็บน้อยกว่าโอเคครับแล้วกินหรือนอนล่ะใครเลือกนอนนะเจ็บเรื่องนอนช่วงนี้ไม่ค่อยได้นอนก็เลยช่วงนี้นอนดีกว่าใช่ผมถ้ามีอาหารผมเลือกกินดีกว่าเพราะว่าผมอยากกินข้าวแล้วก็ค่อยนอนนอนมันนอนเมื่อไหร่ก็ได้แต่กินมันต้องเสียตังค์แต่ถ้ามีของฟรีอยู่ก็คือต้องกินตอนนั้นเลยกินครับกินครับเราเห็นฟูลซัพพอร์ตยังวันนี้เขามีสเต็กแต่ไม่รู้ว่าเป็นสเต็กแบบมีเดียมแรร์หรือว่าเราซัดไปเรียบร้อยแล้วยังขยี้อยู่อีกอย่างใช่ยังขยี้อยู่ไงพี่กับตัวไม่ขยี้ไงนี่อยากรู้1คำถามสเปคของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างพี่เจ สเต็กเหรอครับ congratulation ไม่ใช่สเต็กไม่ใช่สเต็กยังไงเดียวอีกเหรอชอบคนที่แบบเขามีความแบบเข้าใจเราอะไรเงี้ยชอบคนที่แบบคุยเรื่องเดียวกันได้เพราะว่าคือเราค่อนข้างที่จะอยู่ในเรื่องของงานเยอะมากครับผมก็ถ้าสมมุติเขาจะคุยเรื่องเดียวกับเราได้อะไรเงี้ยให้เขาเรียกว่าอะไรนะคำแนะนำคำปรึกษาแล้วเราได้อะไรเงี้ยมันก็จะดีค่ะ1+1 เท่ากับเท่าไหร่4เฮ้ยทำไมมันไม่มีมูลเหตุเลยแล้วเราก็ตอบอะไรไม่รู้เราก็เคลิ้มไงผมชอบคนจริงใจครับชอบคนรักสะอาดครับสะอาดขนาดไหนลูกหมายถึงว่าแบบจัดของเรียบร้อยอะไรเงี้ยครับแบบว่าไม่รกบ้านแต่ว่าถ้าไม่ว่างก็เข้าใจได้แต่ว่าถ้าว่างก็แบบก็จัดครับจะได้ไม่มีแบบแมลงสาบอะไรแล้วห้องหนูสะอาดไหมห้องหนูอะบางครั้งก็สะอาดบางครั้งผมแบบไม่ว่างจริงอย่างไปโรงเรียนอย่างนี้ครับผมก็แบบไม่ทันก็เลยแบบแต่ว่ากลับมาก็จัดเราก็เลยอยากได้คนสะอาดให้มาจัดห้องให้ไม่ชอบคนจริงใจชอบคนรักสะอาดโดยเฉพาะคนที่ชอบจัดห้องก็คือจะได้ไม่มีแมลงสาบมูลเหตุก็คือเกลียดแมลงสาบนะถูกปะผมกลัวเหมือนกันเลยกลัวเหมือนกันเลยโอเคจะได้รู้เปล่าถามนี่ไม่ได้จิ้นเลยนะกลัวตำรวจจับเหมือนกันนะคะไม่อยากจิ้นน้องยังอายุ18ไม่ได้มีอะไรจิ้นเลยนะคะไม่มีอยากเก็บข้อมูลไว้เฉยๆแล้วก็รอวันที่4 สิงหาคมให้น้องครบ18ก่อนตอนนั้นแหละจะ congratulation เลยเดี๋ยวเบรกหน้านะคะจะให้สายผู้โชคดีนะคะแฟนคลับของทั้ง2คนโทรเข้ามาพูดคุยกัน026658373โทรเข้ามาเลยจ้าเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะหลังเบรกเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันแน่นอนนะคะเบรกเลยเนาะเบรกเลยจ้าเดี๋ยวจ้า EFM Fandom Live ร่วมส่งความฟินโดยสินเชื่อบุคคลธนาคาร CIMB ไทยสำหรับคนมีเครดิต